ดเนาะจริงไม่น่าจะยากนะหาอะไรมามาร์กไว้รูไหนเคยเสียบก็เสียบรูนั้นหาปากกามามาร์กไว้ได้ยินเนาะได้ยินไหมธรรมะไม่ใช่ของเอาไปเปลี่ยนโลกเข้าใจไหมว่าธรรมะไม่ใช่ของเอาไปเปลี่ยนโลกแต่ธรรมะเป็นการเข้าใจโลกคำว่าเปลี่ยนกับเข้าใจโลกไม่เหมือนกันถ้าเราเข้าใจว่าธรรมะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้คือเปลี่ยนแปลงภายนอกได้จะให้ภายนอกเป็นไปดังสิ่งที่เราต้องการอย่างเช่นว่าอยากให้คนนี่ดีมีศีลมีธรรมไปหมดอันนี้คือคนเข้าใจบริบทของธรรมะผิดหรือพูดง่ายๆธรรมะเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อเปลี่ยนแปลงผู้ใดเอาไว้เปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าจะเปลี่ยนแปลงบริบทหรือหน้าที่ของธรรมะจริงๆคือทำให้เราเข้าใจโลกดังคำที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเราไม่ได้บัญญัติสิ่งที่ยังไม่มีให้มีนั่นหมายความว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาเลยแต่พระพุทธองค์น่ะท่านรู้สิ่งที่มีอยู่แล้วตามความเป็นจริงอุปไมยเหมือนกับความหลากหลายในป่าผืนป่าผืนหนึ่งเนี่ยมีต้นไม้ที่หลากหลายมีต้นเล็กต้นใหญ่ต้นตรงต้นโค้งต้นกาฝากต้นพิษต้นยาแม้แต่ดอกไม้ป่าก็มีแม้แต่น้ำก็มีต้นที่เป็นน้ำมันก็ปะปนอยู่ในต้นอยู่ในป่าไม้นั่นแหละหากเปรียบบุรุษผู้ที่มีธรรมก็เหมือนกับคนที่อยู่ที่ป่าที่เข้าใจป่าตามที่ป่ามันเป็นแล้วเข้าใจธรรมชาติของป่ามันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าอยากให้ป่าเป็นไปดังความเข้าใจตนถ้าใครที่อยากให้ป่าเป็นไปดังความเข้าใจตนคือว่าอยากให้ป่านั้นมีแต่ต้นไม้ตรงๆใหญ่ๆมีแต่ร่มเงาไม่อยากให้มีกาฝากเลยไม่อยากให้มีต้นหนามเลยไม่อยากให้มีต้นพิษเลยคนประเภทนี้ไม่รู้จักธรรมะ นี่คือคนที่ไม่รู้จักธรรมะคนที่รู้จักธรรมะคือคนที่เข้าใจป่านั้น และสามารถหาประโยชน์จากป่านั้นได้หากต้องการคันธนูก็ไปหาต้นไม้หาเครือไม้ที่มันเหมาะสมที่มันโค้งนะต้องการแอกต้องการไถอะไรเนี่ยนะอยากได้ด้ามจอบด้ามเสียมด้ามมีดไปหาต้นไม้ที่มันต้นเล็กๆนะอยากได้เสาบ้านอยากได้ไม้เอาไปสร้างบ้านสร้างเรือก็ไปหาต้นไม้ที่มันใหญ่อยากได้ต้นยาก็ไปหาเอาเรียกว่าหาประโยชน์จากป่าได้นี่เปรียบเทียบอย่างนี้คนที่เข้าถึงธรรมะย่อมเข้าใจความจริงธรรมชาติของความจริงคือมีลาภเสื่อม
มียศเสื่อมมีภพจากเห็นไหมมีได้เสียมันมีฝั่งคู่ตรงข้ามเสมอเรียกว่าธรรมคู่คือความเปลี่ยนแปลงมีสุขมีทุกข์นี่คือความหลากหลายเป็นความหลากหลายของโลกนะคนที่มีธรรมะย่อมเข้าใจความหลากหลายและไม่เดือดร้อนด้วยย่อมหาประโยชน์ได้จากสภาวะต่างๆไม่ใช่ว่าอยากให้ธรรมะเนี่ยทำให้ตัวเองแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยนี่คือคนที่ไม่เข้าใจธรรมะไม่รู้จักธรรมะเวลาป่วยแล้วอยากหายไม่อยากตายเนี่ยเรียกว่าคนไม่รู้จักธรรมะคนที่รู้จักธรรมะจะหาประโยชน์จากสภาวะต่างๆได้นี่คือหน้าที่และบริบทของธรรมะทีนี้เราเข้าใจหน้าที่ตรงนี้แล้วการปฏิบัติของเราจะง่ายนะเพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังแสวงหาจริงๆเราไม่ได้หาไม่ได้หาความสงบแต่เราเรียนรู้ความสงบเราไม่ได้รังเกียจความไม่สงบแต่เราเรียนรู้ความไม่สงบนะเราปรารถนาความสุขก็จริงแต่เราไม่ได้รังเกียจทุกข์เราเรียนรู้ทุกข์เห็นไหมเป็นการเรียนรู้นะไม่ใช่การอยากได้แต่เป็นการที่จะเรียนรู้สภาวะธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงนะการปฏิบัติต่างๆจึงเป็นการเฝ้าสังเกตสภาวะความเปลี่ยนแปลงเรียกว่าอนิจจังเกิดดับนั่นแหละความเปลี่ยนแปลงต่างๆเมื่อพบความสงบก็เห็นมันเสื่อมไปเมื่อความวุ่นวายมีในใจก็เห็นมันเสื่อมไปมันเปลี่ยนไปเดี๋ยวมันก็สงบเดี๋ยวมันก็ไม่สงบเนี่ยคือมันเปลี่ยนอยู่อย่างนี้เดี๋ยวมันก็ขยันเดี๋ยวมันก็ขี้เกียจเราจะเห็นมันเปลี่ยนไปเรามีหน้าที่เฝ้าสังเกตมันพิสูจน์คำสอนของพระพุทธองค์ว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่เกิดขึ้นแล้วไม่เปลี่ยนแปลงพอใจมันเห็นมันเรียนรู้เงี้ยมันจะเกิดความเบื่อเรียกว่าเบื่อหน่ายเกิดความไม่วางใจลงในสิ่งที่เป็นอยู่มีความเบื่อหน่ายนี่ไม่ได้เบื่อเหมือนเบื่อโลกนะไม่ได้เบื่อสถานที่ไม่ได้เบื่อคนไม่ได้เบื่อที่ไม่ได้เบื่ออาหารไม่ใช่อย่างนี้คำว่าเบื่อหน่ายเนี่ยคือไม่เห็นสาระไม่เห็นแก่นสารในนั้นไม่ใช่เบื่อตรงนี้แล้วไปตรงนู้นอันนี้เบื่อของชาวโลกเขาเบื่อกันเบื่อคนนี้แล้วก็ไปคุยกับคนนู้นเบื่อร้านนี้ก็ไปกินร้านใหม่อันนี้คือเบื่อของโลกเบื่อในทางธรรมไม่ใช่อย่างนั้นคำว่าเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเนี่ยเบื่อหน่ายหมายถึงว่าเห็นสิ่งนั้นไม่มีสาระวางใจลงไม่ได้คือเชื่อไม่ได้จะฝากผีฝากไข้กับสิ่งนั้นไม่ได้เลยคำว่าเบื่อหน่ายเห็นโทษนั่นแหละเห็นโทษในกามเคยวางความสุขไว้ที่กามเคยเข้าใจว่ากามต่างๆเนี่ยกามคุณต่างๆของโลกเนี่ยให้ความสุขได้ก็เริ่มเบื่อหน่ายเริ่มไม่ไว้ใจเพราะความสุขนี้มันเปลี่ยนแปลงไงมันเปลี่ยนอยู่เสมอเดี๋ยวมันก็พอใจเดี๋ยวมันก็ไม่พอใจมันเปลี่ยนอยู่เสมอมันเปลี่ยนแปลงจึงวางใจลงไม่ได้นะจึงมีความปรารถนาที่จะแสวงหาหนทางที่มันมั่นคงกว่านั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตเราจะเห็นอย่างนี้คำว่าเบื่อนะไม่ใช่รังเกียจเบื่อตรงนี้ไปตรงนู้นครูบามองเห็นชีวิตตัวเองเนี่ยครูบาเบื่อคำว่าเบื่อนี่คือนี่เรากำลังเหนื่อยตายเปล่าคือเราวางใจลงไม่ได้
สิ่งที่เรากำลังแสวงหาอยู่เนี่ยเรากำลังเหนื่อยตายเปล่าเนี่ยเบื่อของครูบานะแต่ครูบาไม่ได้เบื่อแบบเบื่อตรงนี้ไปอยู่ตรงนู้นไม่ใช่แต่เราวางใจลงกับสิ่งที่เราเคยเชื่อไม่ได้อีกต่อไปแล้วเราเคยเชื่อว่ามีสิ่งนี้แล้วจะมีความสุขมีแบบนี้แล้วจะมีความสุขได้สิ่งนี้มาแล้วจะมีความสุขเราเห็นมันเปลี่ยนมันลดระดับมันเคยพอใจมากมันก็ลดลงนะมันก็หาความพอใจใหม่แล้วมันก็เคยพอใจมากแล้วมันก็ลดลงอยู่เสมอนะคิดว่ามีครอบครัวแล้วจะมีความสุขนะมันก็เคยพอใจมากในสิ่งที่มันเชื่อแล้วมันก็ลดลงเชื่อไหมว่าทุกคนเป็นอย่างนี้หมดทุกคนมีประสบการณ์นี้ทั้งหมดเลยนี่เรียกว่าความเสื่อมครูบาวางใจลงไม่ได้กับสิ่งที่ครูบาเคยเชื่อนะจึงไม่ไว้ใจทีนี้หนทางของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราไม่เคยรู้เลยพูดง่ายๆคือทางเส้นเนี้ยที่พระพุทธองค์ประกาศไว้อย่างชัดแจ้งเนี่ยเอาละเราอ่านเราฟังมาเราก็พอเข้าใจแต่เราไม่รู้เลยแต่ก็น่าเสี่ยงเพราะหนทางของโลกนี้เรารู้หมดแล้วเรารู้แล้วว่าเราวางใจลงไม่ได้แต่หนทางเส้นเนี้ยมันเหลือหนทางเส้นเดียวที่เราต้องเสี่ยงไงเข้าใจไหมเราต้องเสี่ยงดูค่อยๆศึกษาค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินตามนะว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนสิ่งใดเราก็แกะมาเรียนมาแกะมาปฏิบัติมาจนได้ออกมาเล่าให้ฟังนี่แหละเอามาเล่าสู่กันฟังคือสรุปมาแล้วย่อยมาให้หมดแล้วจนได้ฟังง่ายๆกันอย่างนี้แหละนะให้จับจุดให้มันถูกนะถ้าเรายังไปจับจุดแต่เรื่องสมาธิอยู่อย่างเดียวเราจะไม่รู้เลยว่าบริบทของธรรมเป็นไปเพื่อสิ่งใดคนที่มุ่งไปสู่สมาธิอย่างเดียวจะวางใจลงกับโลกไม่ได้นะหากมุ่งไปสู่ความสงบเราจะรังเกียจความไม่สงบทันทีเสียงนิดหน่อยคนเยอะหน่อยอะไรก็ตามมันจะรู้สึกว่าไม่สงบเห็นไหมเพราะเรามุ่งไปเอาแต่ความสงบซึ่งนั่นไม่ใช่หัวใจหลักของธรรมะอุปมาเหมือนกับว่าอากาศแม่น้ำผืนดินเห็นไหมอากาศไม่เคยรังเกียจสิ่งใดไม่เคยแบ่งแยกสิ่งใดไม่ว่าเป็นน้ำหอมหรือของเหม็นที่ฟุ้งเข้าไปในอากาศไม่เคยปฏิเสธแม่น้ำก็เช่นกันผืนดินก็เช่นกันไม่ใช่ว่าอันนี้เป็นคนไม่ดีนะห้ามอยู่ในผืนดินนี้ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเพราะหนึ่งน้ำฝนนะที่ไม่ได้แบ่งแยกเลยว่านี่ชาวนานี่พ่อค้ามันก็ตกตามเหตุปัจจัยของมันเนี่ยความไม่แบ่งแยกคือความเข้าใจนั้นนะจิตใจที่เข้าถึงธรรมะย่อมไม่แบ่งแยกสุขไม่แบ่งแยกทุกข์แต่เป็นการเรียนรู้สภาวะธรรมจำไว้ว่าสภาวะธรรมคือทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นในกายและใจเรา ตาเราเห็นเกิดความไม่พอใจขึ้นเนี่ยสภาวะธรรมเกิดแล้วนะสิ่งที่มันกระทบจิตใจรับรู้ได้สัมผัสได้รู้สึกได้เรียกว่าสภาวะธรรมทั้งหมดนะความพอใจไม่พอใจสภาวะธรรมทั้งหมดอันเกิดขึ้นกับจิตใจนะความเจ็บป่วยของกายเป็นสภาวะธรรมทั้งหมดความเบากายสบายกายก็เป็นสภาวะธรรมทั้งหมดทุกสรรพสิ่งเรียกว่าสภาวะธรรมทั้งหมดนะคือสิ่งที่มันปรากฏขึ้นในวัฏฏะนี้ในโลกใบนี้ในชีวิตเรานี้ทุกสรรพสิ่งคือสภาวะธรรมอย่าไปหมายเอาสภาวะธรรมจะเกิดกับแบบว่านั่งสมาธิตัวโยกตัวอะไรเนี่ยตัวเบาแน่นนั่นแน่นนี่อย่าไปหมายเอาเฉพาะสิ่งนั้น
ไม่ใช่ ทุกคนเนี่ยเป็นอยู่ด้วยธรรมทั้งหมดแต่เราไม่เคยเรียนรู้เลยความโกรธเนี่ยความเกลียดความพอใจไม่พอใจพวกเหล่านี้เรียกว่าสภาวะธรรมทั้งหมดเราจึงเป็นอยู่ด้วยธรรมกันทั้งหมดเลยแต่เราไม่เคยเห็นธรรมเลยเราไปไหนเราก็เอาธรรมไปด้วยนอนกอดมันอยู่เนี่ยเดินอยู่กับมันเนี่ยนั่งอยู่กับมันเนี่ยไปไหนก็ไปด้วยเราเป็นอยู่ด้วยธรรมทั้งหมดแต่เราไม่เคยเห็นธรรมเลยเข้าใจไหมคิดว่าเข้าใจว่าธรรมะต้องเกิดจากการไปนู่นไปนั่งสมาธิไปทำนั่นทำนี่ถึงจะเป็นสภาวะธรรมนั่นไม่ใช่เลยนั่นก็เป็นเพียงแค่สภาวะธรรมในหมวดหนึ่งเท่านั้นในเหตุการณ์หนึ่งเท่านั้นให้เข้าใจภาพรวมนี้ใหม่ถ้าเราเข้าใจองค์รวมตรงนี้เราจะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเฟ้นธรรมอยู่ทุกขณะเลยไม่ใช่ว่าต้องไปวัดต้องไปถือศีลต้องไปเดินจงกรมนั่งสมาธิถึงจะเรียกว่าปฏิบัติธรรมอันนั้นเรียกว่าเจริญสติภาวนาเป็นหมวดในการพัฒนาผู้รู้ให้มีกำลังฝึกระลึกรู้อยู่สม่ำเสมอเห็นไหมการฝึกระลึกรู้สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรรมฐานต่างๆเพื่อระลึกรู้สิ่งนั้นอยู่สม่ำเสมอแต่ธรรมชาติของจิตใจมนุษย์เนี่ยไม่เคยพบความสงบเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะเทียบเคียงได้เลยว่าแบบไหนมันเลิศกว่าไม่เคยพบแทบไม่พบเลยถ้าไม่หลับไหมแทบเลยแทบไม่พบเลยจึงเกิดวิชาวิปัสสนาขึ้นจะเกิดหลักการปฏิบัติแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราเรียนรู้ทำอันละเอียดขึ้นไปเรียนรู้สภาวะจิตที่มันละเอียดและปราณีตนะนี่เรียกว่าภาพรวมของธรรมะถ้าเราเข้าใจเนี่ยไม่ยากนะถึงบอกว่าไปไหนก็เอาธรรมะไปด้วยนะมีสติเห็นทันทุกเห็นทันใจตนเองเห็นทันอารมณ์สำคัญมากเลยนะเห็นความพอใจไม่พอใจในใจเนี่ยไอ้ความพอใจไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ความไม่พอใจนี่มันเห็นแน่นะสติเป็นเหมือนเบรกนะสติเนี่ยมันเป็นเหมือนเบรกที่แบบว่ากั้นไว้ให้เราเห็นเมื่อมีอารมณ์ปุ๊บหยุดเห็นมันได้นะปัญญาก็ไปชำแหละเพื่อวางนะรู้ว่าอารมณ์แบบนี้นำไปสู่โทษนะเป็นโทษต่อจิตใจเป็นพิษหากเป็นอาหารก็เป็นอาหารพิษเมื่อรู้บุรุษผู้รู้ว่าอาหารนั้นเป็นพิษจะกินต่อหรือจะคายทิ้งครูบาถามแค่นี้แหละเมื่อรู้ว่าอาหารที่เรากำลังกินสูดดมอยู่เนี่ยแม้แต่กินตดเนี่ยแค่ลอยเข้าจมูกปุ๊บยังเห็นไหมมันยังรู้เลยว่ามันเหม็นเนี่ยนี่คือรู้ว่ามันไม่เป็นประโยชน์อารมณ์ที่เป็นโทษต่อจิตใจก็เช่นกันความทุกข์ความเล่าร้อนความไม่สบายใจเนี่ยความไม่พอใจต่างๆเนี่ยเรียกว่าอาหารพิษนะปัญญารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นโทษนะพอรู้ว่ามันเป็นโทษจึงหาวิธีสลัดมันออกเห็นไหมพอรู้ว่าทุกข์ต่างๆเนี่ยเป็นภัยแล้วก็หมุนเข้ามาสู่กระบวนการว่าทำอย่างไรถึงจะสลัดทุกข์นี้ได้เนี่ยเห็นไหมมันเรียนเป็นขั้นเงี้ยเข้ามาอย่างนี้เราจะรู้เลยว่าความทุกข์ทั้งหลายนี่เป็นโทษมีกระบวนการแบบไหนที่จะทำให้เราสลัดให้ความทุกข์นี้ออกจากใจเราได้มันเกิดจากอะไรล่ะทุกข์ก็ต้องมาเรียนรู้ในเหตุการณ์นะไม่ใช่ไปนั่งคิดนะหนึ่งจิตใจต้องกระทบอารมณ์นั้นแล้วก็ต้องมีสติเห็นมันแล้วก็เรียนมันตรงนั้นแหละเอามันตรงที่มันกำลังไหม้ตรงนั้นแหละไม่ใช่ไปนั่งหลับตาคิดนะที่นั่งฟังอยู่เนี่ยมันไม่มีอารมณ์ขุ่นเคืองใจเนี่ยแค่เก็บเอาสัญญาเท่านั้นเองเรียกว่าเรียนด้วยสัญญานะเพื่อเอาไว้เป็นเครื่องมือในการเวลา
เหตุการณ์จริงมันเกิดขึ้นจะได้มีเครื่องมือในการชำแหละมันต้องทุกข์จริงๆไม่พอใจจริงๆอย่างเช่นขุ่นเคืองใจอะไรสักอย่างเนี่ยเห็นมันตัวครูบาเองเนี่ยเรียนจากตรงนี้ที่แรกก็ไม่เห็นไม่เข้าใจเพราะเราไม่เคยได้ยินได้ฟังที่มันละเอียดที่จะมีคนมาบอกสภาวะต่างๆให้มันละเอียดพอได้จะเป็นไกด์ไลน์ให้เราแล้วก็เริ่มแกะเองพอรู้แต่องค์คร่าวๆมันก็แกะเรียนเองเมื่อก่อนก็เคยเข้าใจว่าความสงบนั่นแหละเป็นสิ่งที่เราต้องหาครูบาก็พาตัวเองไปวัดทำไมต้องไปวัดรู้ไหมมันเงียบเข้าใจว่าวัดมันเงียบเข้าใจว่าวัดเนี่ยเป็นที่ที่ไม่วุ่นวายที่บ้านมันวุ่นวายไงเดี๋ยวจะเสียงนั่นเสียงนี่พอเข้าใจอย่างนั้นจึงไปวัดพอไปวัดก็ไปทำสมาธินี่ไปเดินจงกรมนั่งสมาธิบางทีเนี่ยเราได้ยินเสียงกำลังก่อสร้างมั่งเสียงสัตว์มั่งเสียงไก่อย่างเงี้ยเสียงไก่ที่มันขันมันร้องอย่างเงี้ยก็รำคาญเพราะเราเข้าใจว่าความสงบคือต้องไม่ได้ยินอะไรคือต้องเงียบไงก็เกิดความรำคาญขึ้นแต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักอะไรเลยนะอันนี้ครูบาจะแกะย้อนหลังให้ฟังจากความรำคาญใจจากเสียงที่ได้ยินครูบาได้ยินเสียงไก่แล้วเกิดความรำคาญอย่างมากรู้สึกรำคาญจนต้องหาเสียงอื่นมากบอ่ะจนหยิบหูฟังเนี่ยมาเสียบเข้าหูเพื่อจะเปิดธรรมะฟังแล้วก็เอะใจขึ้นมาทำไมเสียงนี้ที่เราได้ยินนี้ถึงไม่รำคาญแต่ทำไมเราถึงรำคาญเสียงนี้แสดงว่าไม่เกี่ยวกับเสียงครูบาเห็นเรื่องไปว่ามันอยู่ที่ความพอใจหรือไม่พอใจเท่านั้นเองหนึ่งเรายอมรับหรือไม่ยอมรับเสียงธรรมะเรายอมรับพร้อมที่จะฟังเสียงไก่เสียงสัตว์เราไม่ยอมรับไม่พร้อมที่จะฟังเพราะเราไปด้วยความคาดหวังว่ามันต้องเงียบเห็นไหมจึงพอเริ่มคำทางได้บ้างแต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะคือมันไม่สามารถที่จะมีกำลังของสมาธิจะแทงลงไปถึงต้นเหตุมันได้จริงแต่ก็พอที่จะเปรียบเทียบนะเริ่มเปรียบเทียบเป็นเนี่ยก็เก็บเล็กผสมน้อยเหตุการณ์ซ้ำๆนี่แหละจนเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสียงไม่ได้วุ่นวายแต่เพียงแค่เรายอมรับกับไม่ยอมรับเนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งเราเห็นครูบาอาจารย์ที่เราเคารพท่านตักอาหารท่านตักไว้เยอะมากยกตัวอย่างเช่นหลวงตาเนี่ยเวลาตักอาหารเยอะมากเราไม่เคยรู้สึกไม่รู้สึกรำคาญไม่รู้สึกหงุดหงิดไม่รู้สึกที่จะไม่พอใจเลยเรากลับดีใจด้วยซ้ำไปที่ท่านได้กินอาหารเยอะๆแต่เพราะเพื่อนที่นั่งข้างเราคนที่นั่งอยู่ข้างเราเนี่ยตักเยอะแค่นั้นแหละเรารู้สึกไม่พอใจทั้งที่ตักยังไม่เยอะเท่ากับครูบาอาจารย์ที่เราเคารพด้วยซ้ำไปครูบาก็เกิดการเปรียบเทียบว่าทำไมสองคนนี้ถึงให้ความรู้สึกต่างกันเนี่ยมันต้องเปรียบเทียบอย่างนี้ทำไมคนนี้ถึงให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งทำไมคนนี้ถึงให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งใช่ต้องชั่งดูมันเกิดอะไรเกิดขึ้นนะหากเป็นการตักอาหารว่าเยอะครูบาอาจารย์ที่เราศรัทธาตักเยอะกว่านั้นอีกไม่ดีใจด้วยแต่เนี่ยยังไม่ล้นบาทเลยเรากลับรู้สึกหงุดหงิดใจแล้วครูบาก็เริ่มเอะใจว่าทำไมสองคนนี้ถึงให้ความรู้สึกต่างกันเห็นไหมพอย้อนนึกไปถึงสมัย
สมัยเราอยู่บ้านนะมันมีต้นมะม่วงอยู่บ้านครูบาต้นหนึ่งแล้วก็อยู่บ้านตรงข้ามอีกต้นหนึ่ง แล้วก็มีวัยรุ่นน่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาไอ้คนกลุ่มแรกเนี่ยเขาก็ไปเอามะม่วงของบ้านตรงข้ามขี่มาเลยไปสอยเอามะม่วงบ้านตรงข้ามเราก็ยังนั่งดูอยู่โอ้ยพวกนี้มันมาขโมยมะม่วงแต่เราไม่รู้สึกไม่พอใจเลยนะเพราะมันไม่ใช่มะม่วงเราแล้วก็มีอีกคันหนึ่งขี่มาแล้วก็มาเอามะม่วงฝั่งบ้านเรารู้สึกไม่พอใจแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะแค่นั่งดูแต่ในใจเนี่ยไม่พอใจครูบาก็สังเกตทำไมมะม่วงสองต้นนี้ถึงให้ความรู้สึกต่างกันเนี่ยมันต้องเกิดการเปรียบเทียบอย่างนี้ ถ้าเราเกิดการเปรียบเทียบเราจะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับมะม่วงไม่เกี่ยวกับการตักอาหารไม่เกี่ยวกับพฤติกรรมภายนอกแต่มันอยู่ที่ใจที่เราตัดสินเรายอมรับสิ่งไหนได้สิ่งนั้นไม่ให้โทษอย่างคนที่มาให้หลวงตาเหยียบหัวเงี้ยเราถึงนั่งขำไงคานมาหลวงตาเหยียบหัวให้หน่อยเหยียบหลวงตาก็เหยียบแล้วบอกเราให้คนข้างๆเหยียบหน่อยสิไม่ได้ครับเห็นไหมแค่ความวางใจลงได้พอใจในสิ่งไหนสิ่งนั้นไม่ให้โทษเนี่ยไปเล่นสงกรานต์เนี่ยสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ยเขาสาดน้ำเนี่ยไม่รู้น้ำอะไรมั่งดีใจสนุกเนี่ยเพราะอะไรเพราะเราพร้อมและยอมรับนะเราเตรียมพร้อมแล้วเรายอมรับแล้วพร้อมที่จะเปียกยินดีถ้าเราไม่พร้อมล่ะแค่เดินผ่านต้นไม้แล้วลมพัดหน่อยหนึ่งน้ำค้างบนต้นไม้หยดใส่โอ้โหรู้สึกเคืองใจเลยแค่นี้เองเห็นไหมไม่เกี่ยวกับการเปียกถึงบอกว่าสุขหรือทุกข์จริงๆแล้วเรานี่แหละคือผู้สร้างเราคือนายผู้สร้างเราเนี่ยคือผู้สร้างทีนี้เรารู้จากต้นเหตุของผู้สร้างสุขสร้างทุกข์แล้วเราจะจัดการมันได้ง่ายเราจะไม่ไปจัดการข้างนอกทีนี้เราจะมาดูว่าสิ่งไหนเป็นเชื้อของความสุขสิ่งไหนเป็นเชื้อของความทุกข์มันต้องมีเหตุนะเราเข้าใจแล้วว่าข้างนอกไม่ใช่เหตุไม่ใช่เหตุแล้วต้องมาดูในใจอะไรเป็นเหตุของมันจริงๆเนี่ยกระบวนการเรียนธรรมะจะเกิดแล้วทีนี้เนี่ยน้อมเข้ามาในใจถ้าเราเห็นใจเราได้นะรู้จักใจเรารู้ว่าในใจนี้มีอะไรเป็นเชื้อนะเราจะสงบจากใจเขาเรียกว่าทำลายอวิชชาคือความไม่รู้อวิชชาพังเพราะวิชามันเกิดความทุกข์เนี่ยจะว่ายากก็ยากนะแต่เส้นผมบางภูเขาจริงๆนะแต่ที่พวกเราต้องมาเจริญสติเนี่ยเพราะว่าเราไม่มีสติในการกำหนดรู้มันเนี่ยอันนี้ครูบาพูดถึงขั้นที่มีสติแล้วจะเกิดกระบวนการเรียนรู้อย่างนี้เห็นไหมพวกเราจึงมาฝึกสติก่อนเขาเรียกว่าปลุกผู้รู้ให้ตื่นขึ้นการเฝ้าดูลมทำไมถึงเฝ้าดูลมนะการเฝ้าดูลมได้อย่างต่อเนื่องเรียกว่าสมาธิเราจะอาศัยสมาธินี่แหละเรียนรู้นะทำไมต้องรู้รายละเอียดของลมนะเมื่อเรารู้รายละเอียดของลมได้เราจะรู้สิ่งที่กิเลสตัวที่มันละเอียดลึกลงในใจนะถ้าเราไม่รู้ไม่ทันลมเนี่ยไม่มีทางรู้เท่าทันอารมณ์ได้
ยิ่งสิ่งที่เป็นทัศนคติเป็นความเชื่อเนี่ยยิ่งรู้ไม่ทันเลยเพราะมันไม่ได้ผุดขึ้นมาเหมือนอารมณ์นะอารมณ์เนี่ยยังพอจับได้นะแต่ไอ้ความเชื่อที่ฝังลึกอยู่ในใจเนี่ยจับไม่ได้เป็นอันเดียวกันกับเราเลยต้องอาศัยกำลังของสมถะอย่างมากอาศัยความสงบอย่างมากถึงจะเห็นสิ่งเหล่านี้ได้จึงเกิดการเรียนเขาเรียกว่าทำกรรมฐานหนึ่งในนั้นก็เป็นอานาปาไหมอานาปานสตินี่เป็นหนึ่งในกรรมฐาน เรียกว่าเป็นยอดของกรรมฐานทั้งปวงแต่ก็ไม่เคยปิดกั้นกรรมฐานอื่นกสิณก็ไม่ได้ปิดกั้นเห็นไหมกรรมฐานที่มีในพระไตรปิฎกก็มีตั้ง40 อย่างแล้วก็ลองศึกษาดูว่าลองมันให้หมดอะเอาง่ายๆเถอะจะไปยากอะไรลองมันให้หมดไปเลยเราจะได้รู้ว่าอาหารชนิดไหนที่กินแล้วมันดีต่อเราไม่ได้หมายความว่าต้องอานาปาอย่างเดียวไม่ใช่แต่อานาปานสติเนี่ยเป็นยอดกรรมฐานเพราะอะไรไปไหนก็มีอยู่ตลอดแต่จะเป็นกรรมฐานใดก็ตามต้องลงมาสู่อานาปาคือลงมาสู่กายทั้งหมดไม่หนีกายจะเป็นกรรมฐานอะไรก็ตามสุดท้ายแล้วต้องลงมาสู่กายเนี่ยเพราะกายนี่เป็นต้นฉบับในการเรียนรู้ครั้งแรกที่จะไปเรียนรู้จิตด้วยเรียกว่ารูปและนามไม่มีอย่างอื่นจะเป็นกรรมฐานใดก็ตามต้องลงมาสู่นี้หมดลงมาสู่รูปและนามไม่มีเรียนนอกนี้นะมีคำถามไหมวันนี้เปิดโอกาสคุยกันถามกันมีคำถามก็ถามมาความเชื่อยกตัวอย่างเช่นช้างเผือกนะช้างเผือกเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเอาความเชื่อของมนุษย์เราเนี่ยไปยัดเยียดให้กับสัตว์แล้วก็ยกย่องช้างเผือกเป็นช้างชั้นเลิศช้างมงคลช้างอะไรก็ตามนี่เพราะอยู่ในถิ่นของความเชื่อนี้ยกตัวอย่างเช่นวัวที่มี5 ขาวัวที่มี5 ขาเราจะเชื่อว่าเป็นวัววิเศษถูกไหมโอ้โหเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้แต่ถ้าย้ายจากประเทศไทยไปอยู่ฝั่งยุโรปล่ะเขาเรียกวัวพิการเขาต้องผ่าตัดเอาขาหนึ่งออกให้มันใช้ชีวิตต่อไปได้เห็นไหมว่าเราเอาความเชื่อของเราเนี่ยที่สร้างขึ้นมาโดยคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเอาไปยัดเยียดให้กับสิ่งต่างๆเราเชื่อว่าดอกไม้นี้เป็นดอกไม้แห่งความรักเห็นไหมเนี่ยคือความเชื่อจริงๆดอกไม้มันก็แค่ดอกไม้เราเชื่อว่าดอกไม้อีกแบบหนึ่งเป็นพิษไม่ควรเอามาบูชาพระเราเป็นคนไปแบ่งแยกจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างให้กับโลกใบนี้โดยความเชื่อของเราสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อทั้งหมดนะแม้แต่ชาติหน้าอดีตชาติเราทุกคนล้วนไม่เคยสัมผัสแต่เราก็เชื่อนักเชื่อหนาว่ามีแล้วนี่เรียกว่าความเชื่อจริงๆต้องอย่าพึงเชื่อและอย่าพึงไม่เชื่อนะเหมือนตั้งสมมุติฐานขึ้นมาและพิสูจน์สมมุติฐานนั้นซ้ำๆซากๆจนไม่มีช่องโหว่แล้วจึงปากใจลงได้ว่าสิ่งนี้เชื่อได้นี่คือหลักการของพุทธเห็นไหมว่าวิทยาศาสตร์เขาเรียนแบบพุทธนะวิทยาศาสตร์เรียนแบบพุทธนะเพราะพุทธนี่มาก่อนหลักการของพุทธนี่คือต้องทนพิสูจน์นะไม่ใช่เชื่อเลยนะความสงสัยเนี่ยคือตั้งขึ้นมาเรียกว่าสมมุติฐาน
แล้วก็พิสูจน์คือการลงมือปฏิบัติหาทุกอย่างอ่ะที่จะอุดรูรั่วที่จะทำให้เราเข้าใจได้เรียกว่าพิสูจน์เราเนี่ยมีความเชื่อแต่ทีนี้ไอ้ความเชื่อเหล่านี้ถามว่าเป็นประโยชน์ไหมความเชื่อใดก็ตามหากนำไปสู่กรรมดีย่อมเป็นประโยชน์ถูกไหมดีกว่าบุคคลที่ไม่เชื่อและทำสิ่งเขาเรียกว่าทำกรรมชั่วที่เป็นโทษเนี่ยมันมีความฉลาดอย่างนั้นอยู่นะพิธีศพเนี่ยยังมีคนมาถามครูบาว่าทำไมเราต้องเอาข้าวไปวางไว้ที่ข้างกระโหลกข้างโลงศพคนตายแล้วก็เคาะเรียกด้วยทำไมเห็นไหมนี่คือความเชื่อนะครูบาก็ตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไปวางไว้นั่นน่ะมันเป็นการแสดงออกถึงคนที่มีชีวิตอยู่ที่มีความกตัญญูต่อผู้ตายนี่คือสิ่งที่พิสูจน์ทราบได้จริงๆเลยคนที่คือเราอย่างน้อยๆเราได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วอย่างเช่นเราไปลดกระดูกลดอะไรเงี้ยนะถามว่าเป็นลดกระดูกแล้วเขาจะได้บุญไหมไม่แต่เราได้แสดงออกถึงความกตัญญูอย่างเช่นว่าสมมติเรามาเกิดแล้วนะสมมติตายปุ๊บเกิดเป็นมนุษย์ปั๊บญาติพี่น้องเรายังอยู่เขากระดูกเรามาลดน้ำเราจะเย็นว่าไหมตอนเรามีเป็นมนุษย์อยู่เนี่ย เข้าใจไหมแท้จริงแล้วเป็นการแสดงออกของผู้ที่มีชีวิตอยู่อย่างน้อยๆเราก็ได้แสดงออกถึงความกตัญญูที่มีอยู่ในใจเราระลึกถึงคุณงามความดีของผู้ล่วงลับนะสอนญาติของเราให้รู้จักความกตัญญูไม่ทิ้งบรรพบุรุษไม่ลืมรากเหง้าตนเองเนี่ยคืออุบายนะที่ทำให้หัวใจเราเนี่ยดีแต่พวกเรากับหลงไม่รู้ทำสืบตามกันมาโดยไม่รู้เลยว่าทำไมครูบาไม่ได้ห้ามไม่ให้ทำนะฟังให้ดีไม่ได้ห้ามไม่ให้ทำแต่ครูบากำลังบอกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เราต้องรู้ว่าเราทำไปทำไมมันจึงจะเกิดประโยชน์นะอย่างเช่นเอาข้าวไปวางข้างโลงศพอย่างเงี้ยบางคนก็วางไปงั้นน่ะเป็นวางไปเขาพาทำก็ทำไปไม่รู้เรื่องก็เลยไม่รู้จักความกตัญญูเลยบางคนก็ถูกบังคับไปวางด้วยเมื่อเราทำสิ่งใดลงไปโดยที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่ได้เลยทั้งนั้นได้แต่ภายนอกแต่จิตใจนี่ไม่ได้เลยมืดบอดเหมือนเดิมเห็นไหมแต่เราก็เข้าใจว่าผู้ตายจะได้กินอาหารครูบาก็เห็นแต่มดนะตักถ้วยน้อยไปจัดให้คนที่เรารักทั้งทีแต่ถ้วยน้อยจัดบุฟเฟ่ไปเลยสิเห็นไหมจัดมันใหญ่ๆไปเลยแหมจัดพอเป็นเขาเรียกว่าพอเป็นพิธีนั่นแหละจัดพอเป็นพิธีมันจึงจัดนิดเดียวไงสมัยครูบาบวชพรรษาที่2ไปอยู่ถ้ำนมผาแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาจะมีพิธีข้าวอะไรข้าวกายศาสตร์ที่ทำเป็นกระทงแล้วก็ไปไว้ตามแยกตามต้นไม้น่ะเราก็มาเห็นนะพวกแม่ชีพวกอะไรในหมู่บ้านก็ขึ้นมาทำก็เลยถามแม่กล้วยทำไมทำให้ผู้ตายว่าอย่างนั้นเขาว่าแล้วก็มีพี่สาวอาจารย์ตะวันด้วยมีพี่สาวมีญาติอาจารย์ตะวันนั่นแหละขึ้นมาทำครูบาก็ถามว่าทำไมแล้วครูบาก็ได้ถามอีกว่าสมมุติว่าเราเป็นผีกินไหม
ข้าวดำก็เอาข้าวไปทาขี้หมิ่นหม้อน่ะหม้อดำๆน่ะเขาเรียกอะไรข้าวเมาอ่ะข้าวเมาของหม้อนึ่งอ่ะที่มันดำๆเอาข้าวเหนียวปั้นๆแล้วก็ไปถูข้าวดำไงข้าวแดงทีนี้บางคนก็ใส่สีผสมอาหารถ้าไม่มีสีผสมอาหารนะทำไงปูนแดงแล้วแต่จะหาสีแดงมาแล้วถามกินไหมแล้วคิดว่าผีจะกินไหมไม่เรื่องไม่แน่ใจเนาะถึงเนาะขึ้นมาเราก็นั่งขำไงครูบาก็ไม่บอกหรอกนะทำก็ทำไปเป็นความเชื่อแต่เราเนี่ยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เพื่อสิ่งใดนี่คือปัญหาไม่ใช่ว่าห้ามทำนะทำได้แต่เรารู้ว่าทำเพื่อสิ่งใดให้รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเราได้แสดงถึงความกตัญญูในใจเราเห็นไหมเราจะได้มีความกตัญญูให้กับบุคคลที่ล่วงลับมีความละอายต่อบาปอย่างน้อยๆรู้ว่าโลกลึกลับมีโลกพูดผีมีเราจะได้เชื่อว่าบาปมีบุญมีเช่นกันมันจะเชื่อมโยงกันไปหมดจะได้ไม่ประมาทเห็นไหมแต่ไม่ใช่ทำโดยไม่รู้เรื่องอะไรเลยยังไปวัดอะไรเงี้ยเขาไปเที่ยวจีนเพิ่งไปเที่ยวจีนกลับมาก็ไปวัดจีนเขาก็ไปเสี่ยงเซียมซีกันเนี่ยเสี่ยงเซียมซีไงกลิ้งออกมาอันหนึ่งถ้าไม่ดีก็เอาไปเสียบไว้เขย่ามันจะเอาจนกว่ามันจะดีแต่ดีอย่างเซียมซีเนี่ยมันมีแต่เรื่องดีๆครูบาชอบอยู่เพราะเซียมซีเนี่ยเสียงยังไงมันก็ให้กำลังใจเนี่ยคืออุบายของผู้เป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตไม่ให้เรากุ้มใจอย่างพวกหมอดูก็เหมือนกันถ้าหมอดูที่เป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตเนี่ยจะให้กำลังใจคนที่กำลังไปดูหมอดูโง่ๆนี่คือโอ้โหยุยงเขาแตกแยกกันเนี่ยแล้วว่าแฟนเราเนี่ยจะไปมีคนใหม่นะเนี่ยมันเริ่มสร้างความร้าวฉานเกิดขึ้นแล้วพวกหมอดูปัญญาอ่อนเนี่ยแทนที่จะให้กำลังใจกันหมอดูที่เป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตจะให้กำลังใจนะมันมีมากมายในศาสตร์พวกนี้ของจิตวิทยาเนี่ยทุกอย่างล้วนชี้ไปให้พวกเราเนี่ยอย่างนั้นเราก็คลายทุกข์ออกมาได้บ้างไงเห็นไหมเข้าใจเรื่องของความเชื่อหรือยังทีนี้คนสมัยนี้เชื่อหมอดูยิ่งกว่าเชื่อพระพุทธเจ้าอีกใช่ไหมล่าสุดนี่นะ มีญาติโยมครอบครัวเขาคนหนึ่งเนี่ยป่วยหนักมากเสียบสายพลุงพลังเลยนอนเป็นเจ้าชายอยู่นะทรมานนะไอ้พวกญาติพี่น้องก็สงสารไม่ยอมไปสักทีอย่างเงี้ยขอวันเดือนปีเกิดนะจะเอาไปดูหมอว่าอย่างนั้นดูดิมีความเชื่อเห็นไหมคิดว่าหมอดูจะช่วยได้หรอเนี่ยขนาดหมออยู่โรงพยาบาลยังช่วยไม่ได้เลยนะนี่ความเชื่อเรียกว่างมงายเรียกว่าความเชื่อเราไม่มีเหตุไม่มีผลไม่คือมันไม่สอดรับไม่สอดคล้องเนี่ยมันจะอาศัยความเชื่อไม่ได้ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอดรับสอดคล้องตรงต่อเหตุตรงต่อผลนะเรียกว่าตรงต่อกรรมนะตรงต่อกรรมหากกายกรรมวจีกรรมเนี่ยทำอะไรลงไปเนี่ยก้าวขาซ้ายขยับไปข้างหน้า1 ก้าวย่อมเคลื่อนไปข้างหน้า1 ก้าวเรียกว่าตรงต่อกรรมหากใจนึกคิดสิ่งใดคิดสิ่งที่เป็นกุศลรับผลแห่งความเป็นกุศลคิดสิ่งที่เป็นอกุศลรับผลแห่งความเป็นอกุศลนี่เรียกว่าตรงต่อกรรมมันซื่อตรงมากกรรมเนี่ยประหนึ่งเกวียนเทียมโคพระพุทธเจ้าท่านอุปไมยเรื่องของกรรมไว้ประหนึ่งเกวียนเทียมโคนะสมัยก่อนมันเป็นวัวใช่ไหมวัวลากเกวียนใช่ไหมท่านจึง
อุปมาอย่างนั้นนะกรรมเนี่ยครูบาต้องพูดว่ามันเหมือนกับขี้ที่อยู่ในตัวเรานี่แหละแล้วไปไหนมันก็ไปด้วยเกวียนนี่มันยังตามก้นอยู่นะแต่มันอยู่ด้วยกันเลยเนี่ย มันเป็นอันเดียวกันกับสิ่งที่เราทำอยู่นะนั่นคือความซื่อตรงต่อกรรมกรรมซื่อตรงเสมอนะจึงต้องระมัดระวังกรรมไงมีสติมีปัญญาระมัดระวังกรรมเพราะกรรมเป็นผู้ให้ผลหมดเลยนะมันให้ผลเราเสมอศาสนาพุทธจึงเป็นผู้มีสติมีปัญญาเป็นอยู่ด้วยกรรมนะเข้าใจเรื่องของความเชื่อหรือยังนะส่วนความจริงล่ะความเชื่อคือความปรุงแต่งจำไว้ยกตัวอย่างเช่นเราอยู่กุฏิอยู่วัดเรานั่งสมาธิหรือนอนอยู่ก็ตามได้ยินเสียงเคาะปึ้ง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 ความจริงคือเสียงที่มันกระทบหูคือเสียงเคาะทีนี้ความปรุงแต่งเราจะคิดไปต่างๆใครมาเคาะแล้วก็จะเริ่มพิสูจน์ระยะเวลาถ้ามันดึกเนี่ยมันจะเริ่มประมวลแล้วถ้ามันกลางวันก็ออกไปดูหน่อยถูกไหมถ้ามันกลางวันจะเปิดประตูออกไปดูกลางคืนไม่ได้ละถ้าเป็นกลางคืนนี่จะเริ่มไม่ใช่คนแน่นะมันไม่ใช่คนแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มวิเคราะห์คิดนี่เรียกว่าปรุงแต่งเสียงปรุงแต่งสิ่งที่ได้ยินคิดไปต่างๆนะหากอยู่คนเดียวไม่มีใครมานอนด้วยก็จะคิดไปนู่นไปผีนู่นแต่ว่าถ้ามีคนนอนด้วยแล้วออกไปข้างนอกยังพอเดาได้ว่าเฮ้ยไอคนที่อยู่กับเรานี่กลับเข้ามาเคาะห้องเห็นไหมมันจะเริ่มวิเคราะห์แล้วมันวิเคราะห์เร็วด้วยจนแบบหาที่ไปที่มาไม่ได้สรุปไปเป็นเรื่องลึกลับไปเลยประสบการณ์ครูบาเองนะประสบการณ์ครูบาเนี่ยนั่งภาวนาอยู่ในกุฏิสมัยยังไม่บวชเลยนะได้ยินเสียงนี้แหละปึ้ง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 นี่ขนนี่ลุกสูงยิ่งขนลุกนี่ยิ่งเอาละเรื่องใหญ่เลยทีนี้ไม่มีอย่างอื่นเลยแล้วมันดึกแล้ว3-4 ทุ่มแล้วน่ะแล้วในป่ามันมืดนะ3-4 ทุ่มชัดเจนแล้วได้ยินเรื่องเล่ามาด้วยบวกกับเรื่องเล่าที่พระท่านเล่าให้ฟังว่ากุฏนี้โอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้คือเล่าใส่สัญญาเราเข้ามาแล้วก็เอาสัญญานั้นมาปรุงต่อชัดเจนแน่จริงเคาะอีกสิปึ้ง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 โอ้โหชัวร์ไอ้นี่แต่ไอ้ข้างในก็สงสัยไม่หายครูบาเป็นคนขี้สงสัยมากก็เลยจำเป็นต้องทั้งกล้าทั้งกลัวน่ะเพื่อไปดูนะพอเอาไฟไปส่องดูเห็นเป็นตุ๊กแกนี่มันกำลังคาบแมลงอยู่แล้วมันก็เอาหัวน่ะฟาดกับหน้าต่างตุ๊กแกมันจะเอาหัวฟาดกับหน้าต่างเราไม่เคยรู้เลยนะว่าตุ๊กแกมันกินแมลงอย่างนั้นแล้วเข้าใจว่ามันกินแมลงกิ๊บแล้วก็กลืนเลยเหมือนกบเหมือนกิ้งก่าอะไรเงี้ยแต่ตุ๊กแกไม่ใช่ตุ๊กแกถ้ามันคาบอะไรได้มันจะฟาดก่อนมันจะเอาหัวนี่ฟาดเพื่อให้แมลงนั้นตายจนถึงบางอ้อเสียงที่ได้ยินทั้งหมดคือเสียงไอ้นี่แหละก็ขำดิทีนี้เห็นไหมแต่เราคิดไปสารพัดอย่างแล้วนี่คือการปรุงแต่งเห็นไหมเชื่อด้วยความเชื่อเราถ้าครูบาไม่ไปดูครูบาคงมาเล่าเป็นเรื่องผีแล้วทุกวันนี้ครูบาคงไม่ได้เล่าเป็นเรื่องตุ๊กแกแล้วถูกไหมบางคนได้ยินเสียงคนเดินรอบกุฏิเนี่ยสูกสากไปเขาก็ไปเล่าสู่แม่ชีจันฟังจินตนาการเป็นยักษ์เป็นอะไรเดินรอบกุฏิเขาที่ไหนหมาไอ้สิงโตเห็นไหมนี่ความเป็นจริงกับความเชื่อมันคนละอย่างกันไงเราคิดเอาเองไงคิดเอาเองเข้าใจเอาเองนั่นแหละเรียกว่าปรุงแต่ง
นะนั่งอยู่ในป่าได้กลิ่นหอมๆโอ้โหกลิ่นศีลกลิ่นธรรมกลิ่นเทวดาว่ะได้กลิ่นเหม็นๆเจ้ากรรมนายเวรว่ะเห็นไหมเพราะกลิ่นนี่แหละครูบานี่เดือดร้อนเลยเราทำงานเนาะเราทำงานแล้วมันเหนื่อยเหงื่อมันออกมันก็เหม็นถูกไหมแม่ก็ได้กลิ่นไงเราไม่รู้แม่ไปมีสัญญามาจากไหนนะว่าแล้วก็ไปปรึกษาผู้รู้เขาก็ว่าเจ้ากรรมนายเวรมาตามโอ้พาเราเข้าวัดใหญ่เลยทีนี้นะเราไม่ขี้เกียจเถียงนะไม่อยากจะพูดนะก็ต้องไปไปมันสบายใจเราเข้าวัดแบบเข้าประตูวัดแล้วไม่ยกมือไหว้ก็ว่าเราอีกนะเขาเข้าเขตวัดเขาต้องยกมือไหว้ใช่ไหมครูบาไม่ยกมือไหว้เลยถ้าขี่มอเตอร์ไซค์เข้าวัดครูบาจะทำไงคือเราชินแล้วเราเข้าวัดจนชินแล้วเนี่ยวัดกับบ้านนี่แทบจะสนิทกับวัดมากกว่าบ้านอีกเนี่ยพอเราไม่ยกมือไหว้ก็ว่าเราลบหลู่เห็นไหมป้ายหนุนความเชื่อเห็นไหมนี่ความเชื่อยังไงทำอย่างนั้นนี่เรื่องหนึ่งอันนี้เรื่องตลกมากพระเพื่อนอาจารย์ตะวันเนี่ยเพื่อนอาจารย์ตะวันเลยชื่ออาจารย์เล่ท่านก็เล่าในสมัยที่ท่านยังไม่บวชให้ฟังนะไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนอย่างเงี้ยอยู่ดีก็ไอ้เพื่อนนั่งอยู่ข้างบ้านลมบ้าหมูเอาช้อนงัดปากกดไว้อย่าให้มันดิ้นเดี๋ยวมันจะกัดดิ้นเอาช้อนงัดปากอันนี้จะพูดก็พูดไม่ได้เพราะโดนช้อนงัดปากอยู่อันนี้ก็กำขาไว้พวกนี้ก็กดไว้หมดเพื่อนเนี่ยตะขาบต่อยเขาตะขาบมันอยู่ในกางเกงยีนตลกมากเลยเรื่องนี้จะบอกว่าตะขาบกัดก็ไม่ได้อะไรต่อยก็ไม่ได้เพราะโดนช้อนงัดปากอยู่เพราะความเข้าใจผิดของเพื่อนว่าเป็นลมบ้าหมูเนี่ยเห็นไหมมีหนักกว่านั้นอีกเนี่ยอยู่วัดบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยเพราะว่าผีเข้าพระที่โดนผีเข้าก็นอนร้องไห้อยู่ร้องไห้ก็ร้องไห้เหมือนผีเข้าจริงๆที่เขาถ่ายวิดีโอมาให้ดูน่ะพวกนี้ก็เป่าน้ำมนต์ให้นะทำน้ำมนต์สารพัดอย่างกอกให้กินไล่ผีนะทั้งบังคับแบบออกเดี๋ยวนี้อย่างนั้นไม่ออกกูทืบแล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดทั้งปลอบใจเอาก็มีจนเขาหยุดร้องนะครูบาก็เลยไปถามนะครูบากลับจากเนี้ยกลับวัดไปถามไหนคนไหนผีเข้าหรือว่าผมครับไหนเล่ามาซิเป็นยังไงผมคิดถึงบ้านครับ ที่ไหนได้คิดถึงบ้านในร้องไห้ไม่ได้เกี่ยวกับผีไอ้คนบ้าไอ้คนทำน้ำมนต์น่ะพระพวกนั้นน่ะทำน้ำมนต์ไล่ผีนะพวกเนี้ยบ้าแล้วก็ถามไหนใครไล่ผีพวกผมนี่แหละครับเคยเห็นผีไหมบ่ครับผียังไม่เคยเห็นจะไปไล่ได้ยังไงเข้าใจไหมมันเชื่อกันคนละอย่างเลยเห็นไหมเนี่ยความเชื่อมันเหมือนหนังจีนไหมล่ะหนังน่ะหนังจีนจอตั้งน่ะโอ้โหขนาดเขาบอกความจริงแล้วว่าเป็นอย่างนี้มันยังบอกไม่ใช่มันคงฟุกอย่างนั้นอย่างนี้มันไปหมดเหมือนกันเลยเนี่ยคือความปรุงแต่งคนเราเนี่ยเชื่อยังไงก็จะอยู่ในมุมมองนั้นจำไว้นะเราเชื่อว่าเขาเลวน่ะเพราะเราเห็นเขาอย่างนั้นเราเชื่อว่าเขาดีเพราะเขาเห็นเขาอย่างนั้นนะเราเชื่อยังไงเราจะปฏิบัติอย่างนั้นยกตัวอย่างเช่นคนที่เชื่อว่าครูบาเป็นพระอริยะเป็นพระดีเขาก็จะปฏิบัติต่อครูบาดีเพราะใจเขามันดีด้วยคนที่เชื่อว่าครูบาเป็นพระกะเลกะลาดเป็นพระอรัชชีเขาก็จะด่าทอเห็นไหมเชื่อยังไงเราทำอย่างนั้นนี่แหละเมื่อเราทำยังไงเรารับผลอย่างนั้นมีใครจะเถียงไหมเรื่องเนี้ยไหม
จริงๆแล้วล่ะเราเนี่ยเชื่อไปเองหมดทุกอย่างเลยเราคือผู้สร้างนะความเป็นจริงครูบาก็คือครูบานี่แหละแต่คนอื่นจะเห็นครูบาเป็นอะไรแค่นั้นเองนั่นตามความเชื่อเขาเรื่องของความเชื่อเนี่ยเรื่องเนี้ยเรื่องเดียวถ้าเข้าใจมันในจบเลยใครที่ออกนอกความเชื่อได้จะเห็นความจริงนะไม่ได้จมอยู่ในความเชื่อว่าเป็นนั่นเป็นนี่จะเห็นแต่ความเป็นจริงคือกรรมที่กระทำอยู่ จะเห็นด้วยกรรมที่กระทำอยู่ไม่ได้สำคัญมั่นหมายว่าเป็นนั่นเป็นนี่ใครจะเป็นพระอรหันต์ก็เป็นไปใครจะเป็นพระอรชีก็เป็นไปไม่ได้เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวบางคนก็หูยรู้หมดว่าใครเป็นพระอรหันต์เนี่ยคือความเชื่อองค์นั้นองค์นี้เป็นพระอรหันต์เชื่อเอาเองไงเห็นไหมแต่ความเป็นจริงล่ะไม่ตอนมันเชื่อว่าเป็นพระอรหันต์มันก็ดีแหละสักพักหนึ่งความเชื่อเปลี่ยนล่ะไม่ใช่ละลดยศจริงลดยศเคยเชื่อว่าเป็นพระอรหันต์เราไม่เชื่อแล้วลดยศพฤติกรรมเราก็จะเปลี่ยนไปตามความเชื่อเธอจงระวังความคิดของเธอเพราะความคิดของเธอจะกลายเป็นความเชื่อของเธอมันคิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยคิดเรื่องพระอริยะคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็จะกลายเป็นความเชื่อเธอจงระวังความเชื่อของเธอเพราะความเชื่อของเธอจะกลายเป็นการกระทำของเธอเชื่อยังไงก็ทำอย่างนั้นเชื่อว่าผีเข้าเชื่อว่าของเข้าเจ็บท้องหน่อยก็ว่าผีเข้าเจ็บท้องหน่อยก็ว่าของเข้าปวดเส้นปวดเอ็นก็ว่าผีเข้าผีทำเห็นไหมนี่คือความเชื่อนะเชื่อยังไงทำอย่างนั้นเชื่อว่าผีออกก็ไม่มีเห็นไหมออกไปเลยเนี่ยเมื่อเราพ้นออกจากความเชื่อเท่านั้นพ้นออกจากความคาดคะเนเท่านั้นเนี่ยเราถึงจะเห็นความจริงเนี่ยความจริงจะไม่ถูกปรุงแต่งในใดนั้นเมื่อสิ้นไปแห่งความปรุงแต่งจึงพบสัจจะความจริงโดยเนื้อแท้มันไม่ใช่นั่นคือจินตนาการทั้งหมดความจริงจะไม่เกี่ยวกับความปรุงแต่งไม่เกี่ยวกับความนึกคิดใดๆทั้งนั้นไม่เกี่ยวครูบาพูดตอนนี้อาจจะยังไม่เข้าใจหรอกยังไม่มีทางเข้าใจได้หรอกเพราะเรายังอยู่ในโลกของความคิดอยู่เรายังจมอยู่ในโลกของความปรุงแต่งในวัฏฏะแห่งความเชื่อของเราอยู่เราจะไม่มีทางเข้าใจตรงนี้จนกว่าจิตใจเราจะสงบได้บ้างและพอได้เห็นเหตุการณ์ที่พอเทียบเคียงแกะตัวเองออกมาได้บ้างถึงจะพอที่จะได้เห็นหนทางนี้เพราะตอนนี้เรายังเข้าใจเราคิดอย่างนั้นอย่างนี้ไปนู่นน่ะเป็นความจริงอยู่เลยใช่คิดเองเชื่อเองรับผลเองทีนี้พอเราจะเรียนรู้ได้ไงว่าไอ้นี่คือความจริงแท้ที่ไม่ใช่เราคิดเองครูบาถึงบอกว่ามันต้องไม่ปรุงแต่งมันถึงจะเข้าใจความจริงสิ่งที่ครูบาพูดอยู่เนี่ยสุ่มเสี่ยงมากเลยนะสุ่มเสี่ยงมากสุ่มเสี่ยงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเรากำลังพูดกับคนที่อยู่ในอีกเลเยอร์หนึ่งแต่พูดเรื่องอีกเลเยอร์หนึ่งอ่ะเข้าใจไหมมันคนละเลเยอร์กันเลยเนี่ยครูบาเคยเขียนธรรมะสั้นๆนะในสมัยย้อนกลับไปสัก5 ปีคืนหลัง4-5 ปีคืนหลังครูบาเขียนว่าโลกของความคิดไม่สามารถอย่างถึงภพของจิตได้คือภพของความคิดเนี่ยภพของความคิดความเชื่อเนี่ยจะไม่สามารถอย่างถึงภพของจิตคำว่าจิตในที่นี้คือความบริสุทธิ์ความไม่ปรุงแต่งมันเข้ากันไม่ได้เนี่ยมันเข้ากันไม่ได้หลวงปู่ดูลบอกหยุดคิดจึงรู้ไงไม่มีทางที่จะเป็นแม้ความเห็นบนโลกใบนี้ความเห็นทั้งหมดมุมมองทั้งหมดของโลกใบนี้ล้วนตกอยู่ใต้มายาของกิเลสทั้งหมดเป็นสมมุติที่ใช้บนโลกเท่านั้นแม้แต่ความเห็น
ที่เกิดจากพระอริยะก็ตามเป็นแค่สมมุติของโลกที่ใช้บนโลกพระอริยะจึงมีความเข้าใจที่ผิดคลาดเคลื่อนได้เหมือนกันแต่เนื้อธรรมไม่ใช่ตรงนั้นธรรมะไม่ได้เกี่ยวกับความเห็นตรงนั้นครูบาจะยกตัวอย่างเช่นหลวงปู่ชอบเรื่องของหลวงปู่ชอบกับหลวงปู่จันเรียนนี่ครูบาเคยอ่านเรื่องของหลวงปู่ชอบหลวงปู่จันเรียนในสมัยที่หลวงปู่ชอบยังอยู่เนี่ยจะมีแม่ออกขาวไปภาวนาอยู่ที่วัดท่านแล้วไปก่อไฟผิงคงเป็นฤดูหนาวแล้วมั้งเพราะว่าท่านไปก่อไฟผิงกันคุยกันเหมือนพวกเราเนี่ยไปปฏิบัติธรรมที่วัดแล้วก็ไปคุยกันก่อไฟคุยกันสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าถูกไหมล่ะเขาก็ไปก่อไฟผิงหนาวคุยกันเสร็จก็แยกย้ายกันไปแล้วก็ไม่ดับฟืนไม่ดับไฟหลวงปู่ชอบมาเห็นก็ตินะว่าพวกกาขาวนี้นะมาวัดก็มาคุยกันไม่ภาวนานะจุดไฟผิงแล้วก็ไม่ดูแลไม่ดับไฟไม่รู้หรือว่าพ่อมันแบกมาหนักแล้วก็บ่นของท่านไปนะท่านก็ประชุมพระเลยนะฉันข้าวเสร็จเนี่ยให้พากันรวมตัวมาเพื่อจะรื้อกุฏิทิ้งจะไม่ให้อยู่แล้วไล่พวกปฏิบัติธรรมอย่างนี้ให้หมดคือมาคุยกันไม่ได้มาปฏิบัติให้ไล่ลงไปเลยอย่ามายุ่งนะพระก็ฉันข้าวเสร็จหมดปุ๊บก็ไปเตรียมอุปกรณ์มาเพื่อที่จะไปรื้อกุฏิหลวงปู่เจเนียนก็บอกหมู่คณะว่าพวกท่านไปภาวนาเถอะเดี๋ยวผมจัดการรื้อคนเดียวเองก็เลยเข้าไปหาหลวงปู่ชอบหลวงปู่ชอบก็ถามว่าหมู่คณะไปไหนบอกว่าผมไล่กลับไปภาวนาหมดแล้วครับอ้าวเราบอกให้ไปรื้อกุฏิท่านว่าเราบอกให้ไปรื้อกุฏิประมาณว่าลูกศิษย์ขัดคำสั่งอาจารย์ไม่ยากจะเป็นยากอะไรครับรื้อกุฏิเฉยๆถ้าไม่เอาแล้วก็ไฟจุดไฟเผามันไปเลยหลวงปู่จะเรียนว่าก็เอาไฟเผาไปเลยเจ้าในเมื่อจะไม่ให้ใครมาอยู่แล้วหลวงปู่ชอบก็พูดขึ้นมาว่าถ้าเอาไฟเผาไปแล้วถ้าจะมีคนมาอยู่จะเอาไม้ที่ไหนมาสร้างท่านก็บอกว่าจะสร้างอยู่แล้วจะรื้อทำไมเนี่ยเห็นไหมลูกศิษย์กับอาจารย์ความเห็นครูบากำลังพูดว่าความเห็นไม่เหมือนกันเห็นไหมแต่ลงกันด้วยประโยชน์พอถึงจุดนี้หลวงปู่ชอบก็ยิ้มเลยยอมรับในความเห็นนั้นได้ เนี่ยยกตัวอย่างความเห็นมันย่อมไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันแน่นะนี่เรื่องของความเห็นมุมมองของโลกไม่ใช่ว่าจะถูกโลกใบนี้มันถูกต้องอยู่แต่มันถูกกับใครความถูกต้องนะมันถูกกับใครกลุ่มไหนเวลาไหนยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยน้ำมันกินน้ำมันอะไรว่าดีน้ำมันอะไรน้ำมันหมูเขากินน้ำมันหมูบอกอุ้ยน้ำมันหมูไม่ดีต้องไปกินน้ำมันพืชเปลี่ยนแล้วไอ้เนี่ยความเชื่อเปลี่ยนต้องไปกินน้ำมันพืชดีนะเอาไปมาเปลี่ยนเป็นน้ำมันหมูอีกเห็นไหมนี่คือความเชื่อเฉพาะแค่เวลาเปลี่ยนนะสมัยก่อนผู้ชายต้องสักลาย ต้องฟันดำฟันต้องดำผู้หญิงนี่ฟันไม่ดำฟันขาวๆอย่างนี้เขาไม่เอาพวกเนี้ยฟันขาวๆไม่ได้ฟันต้องดำสวยค่านิยมของความชอบแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันนี่คือความถูกต้องในช่วงเวลานั้นผู้ชายต้องสักลายสักขาก้อมรู้จักขาก้อมไหมคือสักลายเนี่ยไม่มีลายนี่ไม่ได้สมัยนี้ล่ะไม่ได้เห็นไหมฟันดำก็ไม่ได้แค่การเวลาเปลี่ยนความเชื่อคนก็เปลี่ยนไปแล้วอะไรคือความเป็นจริงครูบายังจำได้ในตอนเด็กๆเนี่ยยายเนี่ยให้เอาหมากเอาภูเอาบุหรี่เนี่ยไปวัดด้วยไปถวายพระทุกวันพระเลยจะพันได้เลยดีเห็นไหมสมัยนี้ล่ะไม่ได้นะความจริงในโลกใบนี้ไม่มีมันจริงเฉพาะกลุ่มเฉพาะความเชื่อแต่สัจจะความจริงที่มีจริงๆเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับความเห็นไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อนะหนึ่ง
ความพัดภาคจะเชื่อก็จริงไม่เชื่อก็จริงอะดิต่อให้โยมไม่เชื่อเลยว่าไม่มีหรอกความพัดภาคโยมย่อมพบกับความพัดภาคความเปลี่ยนแปลงความเสื่อมความเปลี่ยนแปลงจะเชื่อก็จริงจะไม่เชื่อก็จริงอะสิต่อให้โยมไม่เชื่อเลยว่าไม่เปลี่ยนแปลงหรอกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบนโลกนี้นิรันดร์เนี่ยนะไม่เกี่ยวกับความเชื่อมันเป็นของมันอยู่แล้วนะความตายเห็นไหมความไม่แน่นอนพูดง่ายๆความไม่แน่นอนนั่นแหละคือความจริงความไม่แน่นอนนั่นแหละคือความจริงเราใช้อานาปานสติในการปล่อยความเชื่อได้ไหม อานาปานสติเนี่ยมันเป็นยารักษาตาหรือทำให้เกิดปัญญาหากความสว่างคำว่าตาดีเหมือนผู้มีปัญญาอานาปานสติทำให้คนมีปัญญาเมื่อมีปัญญาย่อมรู้จักความจริงตามความเป็นจริงนั่นแหละถ้าตายังบอดอยู่ต่อให้ครูบาอธิบายอะไรก็ตามที่มันเป็นวัตถุเป็นอะไรก็ตามเราไม่มีทางมองเห็นอานาปานสตินี่เหมือนประหนึ่งว่ารักษาตาให้หายแต่ทีนี้เราจะมองเห็นแล้วพอชี้นกก็จะเป็นนกชี้ไม้ก็จะเป็นไม้ไม่ต้องด้นเดาอานาปานสติจะทำให้เราไม่ต้องเดาไม่ต้องปรุงแต่งปุ๊บเห็นปั๊บปุ๊บเห็นปั๊บถูกต้อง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 ไปเลยถูกไหมไม่ต้องจินตนาการไม่ต้องเดานี่แหละคืออำนาจแห่งอานาปาก็เรียกว่าจิตที่สงบใจที่สงบเนี่ยจะเห็นความจริงนะแต่ไม่ได้มุ่งเอาความสงบนะแต่อาศัยความสงบเพื่อเห็นความจริงอาจจะฟังยากหน่อยอาจจะฟังยากหน่อยแต่มันมีคนเข้าใจอยู่เข้าใจได้มีไหมคำถามวันนี้ซัดแรงเกินนะครูบาชายพูดถึงความทุกข์ครูบาชายเคยคิดฆ่าตัวตายไหมไม่เคยเลยไม่มีในสันดานเลยชอบมีความคิดไม่ดีครับมันเป็นกิเลสปรุงแต่งทั้งในทางโลกเนี่ยจะถูกสอนให้ขี้อำขี้เล่นคำผวนขี้ทะลึ่งตึงตังทีนี้พอเราภาวนาเนี่ยมันจะออกมาหมดเลยทั้งที่เราไม่ได้คิดอะไรกับคนนี้แล้วก็จะอำด่าขี้เล่นมั่วซั่วไปหมดเลยครับครูบาอันนั้นเรียกนิสัยนะนิสัยนี้เปลี่ยนแปลงได้ฝึกได้อยู่ที่สติเหมือนกันสตินี่จะเป็นตัวกั่นกรองทุกอย่างจากคนที่เคยพูดอะไรที่มันเป็นโทษพอมีสติก็จะมีเบรกรู้ว่าเป็นโทษก็จะหยุดได้นะไม่ปล่อยให้ตัวเองพูดอะไรโดยที่ขาดสตินะไม่ได้เกี่ยวกับพูดเพราะหรือไม่เพราะนะไม่เกี่ยวแต่หากคำพูดนั้นนำไปสู่ความเป็นโทษให้กับบุคคลที่ฟังอยู่ผู้สนทนาเรานะมันจะหยุดได้ในคนจะอำใครสักคนจะเล่นกับใครสักคนมันก็ต้องสนิทกันมันถึงจะเล่นได้ถูกไหมมันต้องรู้ใจกันสิยังอยู่ดีมาอำครูบาเงี้ยไม่สนิทกันเนี่ยมันมีคนทำที่ไหนล่ะถูกไหมถ้าอยู่ดีมาอำกันโดยที่ไม่รู้จักกันเนี่ยเรียกว่าคนบ้าต้องบ้าจริงนะถึงจะกล้ามาอำเราได้เพราะไม่สนิทกันไงถูกไหมคนจะอำกันจะเล่นกันจะแม้แต่เราคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยเราสนิทกับเพื่อนเฮ้ยหยอกล้อเพื่อนเล่นได้เนอะก็เป็นนิสัยเราจะเป็นอะไรไปในวงของเราก็รู้อยู่ว่าการรัเทศะเป็นยังไงถูกไหมชอบออกมาในเวลาภาวนาเวลาที่เราไม่ได้ฟุ้งซ่านหรืออะไรโอ้ธรรมดาเนี่ยเวลาเรายิ่งเราหลับตาเนี่ยมันยิ่งมีอะไรผุดขึ้นมาเยอะสติเรายังควบคุมมันไม่ได้เป็นปกตินะให้รู้เลยว่ามันคิดปล่อยมันไปนะให้มันคิดมาเยอะๆเลยแต่ปล่อยมันไปแล้วก็กลับมาสู่ลมหายใจเรานะ
ก็เรียกว่าไม่ไหลไปหากเปรียบเหมือนความคิดนั้นเหมือนกระแสน้ำเราอย่าไหลไปตามกระแสน้ำนั้นนะห้ามไหลไปตามกระแสน้ำจงหนักแน่นเอาลมนั่นแหละเป็นฐานคำว่าฐานคือที่ตั้งไม่ให้มันไหลไปนะถ้าความคิดเป็นเหมือนกระแสน้ำเราไม่มีฐานล่ะพอมันคิดขึ้นมาปุ๊บกับไหลปุ๊บไปเลยเปลี่ยนเรื่องปั๊บปั๊บปั๊บไปไม่มีฐานเลยไม่มีหลักยึดเลยนะให้เอาลมเป็นหลักยึดใครมีกรรมฐานใดจงเอากรรมฐานนั้นเป็นหลักเป็นที่ตั้งเป็นที่ยึดเหนี่ยวไว้นะให้ฝึกอย่างนี้ก่อนหากใช้อานาปาก็ใช้ดึงความรู้สึกทั้งหมดกลับมาสู่ลมให้ได้ให้ดึงความรู้สึกที่มันไหลไปอยู่กับความคิดที่มันไปรู้ความคิดอยู่น่ะให้ย้ายมาสู่ลมมาสู่ฐานของกายอย่าให้ไปคิดต่อแน่นอนว่ามันจะออกไปคิดอ่ะใหม่ๆมันเป็นอย่างนั้นการทำงานของขันธ์เราเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจิตเราเนี่ยถ้าไม่อยู่กับความคิดก็อยู่ที่ฐานของกายรู้สึกตัวมีอยู่แค่นี้ฝ่ายของนามธรรมเนี่ยไปอยู่ในความรู้สึกนึกคิดเนี่ยกับอยู่ที่ความรู้สึกตัวมีอยู่แค่นี้แล้วคิดว่าวันหนึ่งมันอะไรทำงานมากกว่ากัน ไปทางเสพอารมณ์เสพความคิดมากกว่าไอ้รู้สึกตัวนี่24 ชั่วโมงเนี่ยได้สัก5 นาทีถือว่าเจ๋งแล้วเอามาปฏิปต่อรวมกันทั้งหมด5 นาทีคิดดู24 ชั่วโมงไอ้ฝ่ายรู้สึกตัวทางกายเนี่ยแค่5 นาทีแล้วคิดว่าทางไหนมันจะชินกว่าหากเปรียบเป็นหนทางที่คนเดินคิดว่าทางไหนมันจะโล่งเตียนไอ้หนทางที่มันเดินซ้ำๆนะไอ้ทางของความคิดเนี่ยโอ้โหครูบาว่าเนี่ยนะมันคงลาดยางแหละนะเป็นทางด่วนเลยนะเป็นทางส่วนตัวเลยส่วนไอ้ทางรู้สึกตัวเนี่ยป่าดงดิบถ้าจะไปที่ต้องโอ้โหถูกไหมเนี่ยเปรียบเทียบไปเห็นภาพทีเนี้ยเรากำลังมาเดินหนทางที่ยังไม่ชินคือความรู้สึกตัวเนี่ยเคยเข้าป่าหญ้าไหมไปใหม่ๆทำไงโอ้โหตีนตบออกแหวกข้างยางถูกไหมแต่ถ้าเดินไปทางนั้นซ้ำๆกลับไปกลับมาเนี่ยเที่ยวจนชำนาญกลายเป็นทางเดินเรียนตกแต่งหนทางก็ยังได้เลยทีเนี้ยเนี่ยทางนี้พอไม่ได้เดินทีเนี้ยไอ้ทางไปทางความรู้สึกนึกคิดเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ละมันรู้สึกตัวมากมันจะกลับกันไอ้เนี่ยจะกลายเป็นทางรกเหมือนหนทางล้างที่ไม่มีใครเดินเคยเห็นร่องหนูไหมทางเดินของหนูเรียกว่าภาษาอีสานเดินคลองหนูคลองคือทางเดินของหนูเนี่ยเขานักดักหนูนี่เขาจะรู้เลยว่าหนูเดินทางไหนเพราะดูที่ว่าทางมันสะอาดไหมถ้าทางตรงเนี้ยรกๆนี่เขาไม่ไปดักหรอกเพราะหนูไม่เดินมันรกทางไหนที่หนูมันเดินเนี่ยมันจะสะอาดเหมือนกันเลยเนี่ยพอเราไม่ได้คิดนึกอะไรมากๆเนี่ยมันก็จะรกเคยได้ยินหลวงปู่เยือนไหมมันคิดไม่ได้มันคิดไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันไม่ชินแล้วทางนั้นมันพลิกมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วท่านนี้บอกว่ามันคิดไม่ได้เห็นไหม เอาละครูบาก็จะลงเวทีหน้าบัดนี้คุณตามาแล้ว